เริ่มดูต่อไม่รอแล้วนะอ๋อยังไม่ไปผ่านฉันยกให้วันเกิดเรายกห้องนอนกันให้เหรอเสียงใครอ่ะเหนือสิ่งอื่นใดความเพลงผีนี้ปลื้มหล่อมากของขวัญวันเกิดฉันครั้งแรกด้วยฉันได้ห้องเก่าของพี่สาวเป็นของขวัญวันเกิดพี่น้องตายเหรอฉันได้เจอพี่สาวฉันในห้องนั้นด้วยต้นไม้ WJ มาตายยังสวยเลยเนาะเห็นด้วยเหรอแล้วมันก็มีแต่ฉันคนเดียวที่สามารถเห็นแล้วก็สื่อสารกับพี่สาวฉันได้แจนเฮทำไมมานั่งตรงนี้สวยมากน้องพีเหรอแม่ไม่เห็นเหรอเห็นอะไรอันนี้สปอยให้ผมฟังได้ไหมพี่บอกว่าพี่จำไม่ได้ใช่ไหมว่าทำไมตอนนั้นพี่ถึงฆ่าตัวตายหรือว่ามันอาจจะเกี่ยวกับที่พี่ต้องติดอยู่ที่นี่นางฆ่าตัวตายจริงเหรอเฮ้ยโพสก่อนนี่ไงแต่บอกแล้วว่าคนที่เล่นเป็นพ่อเป็นสิ่งที่เต้เคยโดนเด็กใช่งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยพี่ตามหาอยากเจอผีแบบนี้ครับคิดถึงจังเลยยังดูเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยเนาะอ๋อนางคุยกับพี่นางได้นางเลยเอาสมอลท็อปมาใส่ให้คนไม่สังเกตว่าพี่แกคุยกับใครอ่ะมันต้องมีแบบหูฟังในการคุยนะเขาจะได้หาว่าไม่ใช่คนบ้าเฮ้ยพี่พุทธอะอ๋อพี่พุทธพระเอกนี่หว่าอุ้ยรายการโรงเรียนผู้หญิงที่เป็นรักแรกของพี่ยืมไทยอินพี่นี่แหละเป็นรักแรกของพี่แล้วทีก็เป็นรักแรกแล้วก็รักสุดท้ายของพี่17 ปีแล้วนะทานนะอยู่เรื่องของทานน้ำพูดจริงเฮ้ยดีเพลงก็ทัชจิตใจขึ้นมาพอเพลงนี้ขึ้นนะมันคือเพลงจำฉันได้หรือเปล่าปะน้องเป็นใครอ่ะผมชื่อต้นไม้เป็นน้องชายของมิทานน้ำมึงควรจะคิดถึงทานน้ำทุกลมหายใจมึงควรจะจำว่ามึงทำอะไรลงไปเรื่องของมิทานน้ำมันแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอแม่ทำไมต้องทำเหมือนอยากลืมมิทานน้ำด้วยคือน้องก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ตายจริงเราจะชดใช้ให้เธอเป็นไรตายอ่ะไม่มีคำตอบให้ผมด้วยเหรอพี่ก็ชอบเพลงนี้ที่เราเคยรักกันอุ้ยคนลุกเลยอ่ะคนลุกในใจของฉันไม่เคยลืมโอ้ยพี่พุทธหล่อจังเรื่องบางอย่างมันผ่านมาแล้วใครเสียงใครมึงกลับไปแก้ไขมันได้เว้ยพอผมได้เจอต้นไม้ผมก็รู้สึกว่าต้นไม้คือทางน้ำลุงก็รู้สึกถึงทางน้ำนะโอ้โหได้นักแสดงดีมันเล่นเต็มเฮ้ยมันต้องเป็นดราม่าแน่เลยอ่ะทัชเรื่องนี้มันต้องดราม่ามากๆแน่ๆเลยแล้วผมเซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้มากจะบอกว่าเราเป็นผู้ชายขี้แงไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายอ่อนไหวครับเอาจริงๆตั้งแต่แรกขนลุกตลอดเลยนะมันมีความรู้สึกแบบมันแอบหลอนแต่ว่ามันก็ไม่หลอนขนาดนั้นนะดีเรื่องนี้ผมจะรอดูตอนแรกเข้าใจว่าเป็นหนังผีน่ากลัวกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเขามาแนวแบบสายซึ้งๆอะไรอย่างงี้ป่ะตอนแรกไม่รู้เรื่องมาก่อนไงนึกว่าจะเป็นแนวแบบสืบสวนคดีหรืออะไรหนักๆเป็นหนักทางแบบทริลเลอร์หรืออะไรพวกนั้นนะที่น่ากลัวกว่านี้แต่อันนี้กลายเป็นแบบแนวแบบมันไม่ใช่โรแมนติกมันคืออะไรอะแบบอะไรอย่างนั้นน่ะน่าดูแบบแต่มันรู้สึกถึงแบบความพลังงานอบอุ่นบางอย่างที่มันอยู่ในเรื่องนี้เป็นมวลของความอบอุ่นของครอบครัวอะไรเราอยากดูเราว่าเนื้อเรื่องน่าดูนะครับแล้วก็ชอบที่เรื่องราวมันมีกิมมิคตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ชวนให้อยากรู้อยู่แล้วแหละว่าเรื่องราวต่อไปมันจะเป็นยังไงแล้วสุดท้ายมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยนี่ว่าน่าติดตามเพราะมันจะมีการสืบว่าคนนั้นทำไมถึงตายและนางมีความสัมพันธ์อะไรกับพี่พุทธคนก็จะแบบคิดไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วดูรวมๆนี่ว่ามันจะมีดราม่าใช่ดูให้เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเราต้องแบบว่าอยากหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงฆ่าตัวตายถูกแล้วเขาฆ่าตัวตายเพราะอะไรแต่ก็ไม่น่าเรื่องแฟนปะเขาเป็นหลักแรกกันเขาน่าจะหายกันไปกันดูกันก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงฆ่าตัวตายเพราะรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นสาเหตุเรื่องที่กับแฟนรักแรกตัวเองหรือเปล่าเพราะเขาก็ยังดูรักกันดีเขาก็แบบว่าพยายามที่จะติดต่อกันโดยการใช้น้องเป็น
การสื่อสารแทนหมายถึงว่าอะไรนั้นแม่เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนให้น้องเป็นตัวแทนในการสื่อถึงแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะแบบว่าเป็นเพราะเรื่องแบบหลักๆนี่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ฆ่าตัวตายก็ได้แต่ว่าทุกคนบอกว่าเขาฆ่าตัวตายเหมือนแบบปิดบังอะไรเอาไว้สักอย่างหนึ่งที่จริงเขาอาจจะแบบเป็นโรคแล้วก็แต่ว่าไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าแบบแบบจะได้เสียใจมากอะไรเงี้ยแพ้แดดโดนแดดใช่จนผิวหนังไม่เกรียมจนแบบออกจากบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบตายแล้วก็บอกโกหกทุกคนว่าน้องฆ่าตัวตายก็เลยดูแบบไม่สงสารน้องมากแล้วเราก็จะหาเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ได้เล่นเรื่องนี้เป็นพี่ก๊อฟทำไมถึงเป็นพี่ก๊อฟเล่นจริงๆเมื่อกี้ที่ดูไปคือเหมือนแบบตอนนั้นไดอะล็อกยังไม่มีอะไรด้วยซ้ำแต่ด้วยภาพด้วยฟิลอย่างเงี้ยขนมันลุกเองอ่ะเห็นไหมตอนนี้หายแล้วแต่เมื่อกี้ถ้าเกิดเห็นมันขนลุกเองนะไม่รู้เขาเรียกว่าเป็นซีรีส์แบบสยองขวัญอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะว่ามีเกี่ยวกับวิญญาณมีเกี่ยวอะไรกับอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบต้องลองดูว่ามันยังไงก็อยากรู้เหมือนกันว่าอยากดูว่าแบบสรุปเนี่ยทานน้ำเนี่ยฆ่าตัวตายเพราะอะไรถึงฆ่าตัวตายเพราะว่าเฮียพุทธเนี่ยหักอกหรือเปล่าแล้วแบบเหมือนยังติดอยู่ในใจแต่คงคิดว่าไม่หรอกวิญญาณที่มันไม่ไปสักทีเนี่ยเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างติดอยู่เขาก็เลยยังวนเวียนอยู่ตรงนั้นมันน่าดูมากครับมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดูมีปมของแต่ละคนที่แบบมีปมที่หนักแน่นนะครับแบบว่าอยากหาเหตุผลว่าทำไมพี่สาวถึงตายแล้วอยู่ๆทำไมพี่สาวถึงกลับมาโผล่เป็นในร่างของวิญญาณแล้วทำไมถึงมีคนเดียวที่มองเห็นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่ออาจจะเกี่ยวข้องกับปมความรักพอตะกี้เขาบอกว่ารักแรกของทีเกิดขึ้นที่นี่ซึ่งในที่น่าจะเชื่อมโยงกับทานน้ำสองคนนั้นอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเจ็บปวดจนถึงขั้นฆ่าตัวตายเฟิร์นเดาว่าอาจจะเป็นเรื่องความรักจะพูดว่ามีตัวละครหนึ่งที่เฟิร์นเห็นแล้วสะดุดตาขึ้นมานั่นก็คือพี่แจนเฮเด๋อได้ใจมากน้องแล้วล่ะแจนหิวพิซซ่าเลย ไม่น่ารักผมอ่ะเคยบอกแล้วว่าแจนเฮผมสั้นน่ารักเป็นไงหล่อมากเหนือสิ่งอื่นใดผมชอบการแต่งของปลื้มปุริมนะผมว่าเขาดูเป็นคนที่แบบมีอะไรอยู่ในเขาเหมาะกับหนังอะไรประมาณเนี้ยเพราะเขาดูมีความแบบรังสีของความเป็นลูกชายที่มีความคือเขาดูมีอะไรอยู่ในหัวเยอะพูดไม่ถูกอะดูแบบสายตาอะไรเขาสื่ออะไรออกมาได้เยอะดีอะพูดไม่ถูกเราว่าผีน่ารักดีนะครับก็คือ WJ Mine นะครับแล้วก็เพลงที่ประกอบก็เพราะมากไม่รู้ร้องโดยใครนะครับจำฉันได้หรือเปล่าที่เราเคยรักกันและนับจากวันนั้นในใจของฉันไม่เคยลืมก็วิวัฒนาการจากเรื่องแรกที่เล่นกับไมค์ก็ยูปิ้นใช่ไหมครับบอกได้เลยว่าไมค์มันไม่เปลี่ยนเลยสักนิดนึงดูเด็กขึ้นกว่าเดิมอีกมันจะมีความเด็กผสมความสาวขึ้นอะไรบางอย่างแต่ว่าเรื่องนี้ดูเป็นเรื่องที่แบบแต่งหน้าน้อยแล้วก็ดูแต่งตัวน้อยแต่ว่าดูเด็กมากเดวิดเจมาเนี่ยเราคุ้นเคยกันดีเพราะว่าเราเคยเล่นในเรื่อง Kiss Me แล้วก็เคยเจอกันหลายๆครั้งครั้งนี้อ่ะเขาอ่อนโยนกว่าทุกครั้งที่ผมเคยเห็นปกติอ่ะเหมือนผมคุ้นกับการที่เขาเป็นแบบอีแสนในเรื่องอ่ะพอมาเรื่องนี้ก็ดูเป็นสายแบบรู้ทำไมยังหล่อขนาดนี้ได้ผมก็27แล้วรู้สึกว่าก็ไปแล้วเยอะทำไงดีอ่ะผมคนอีกมุมหนึ่งที่ได้เห็นน่ะรู้สึกว่ามายเก่งมากส่วนพี่พุทธเนี่ยหล่อมากแล้วปลื้มปุริมนี่ก็ดูเล่นดีมากน้องแจนนี่น่ารักขึ้นทุกคนดูดีหมดยกเว้นคนนั่งดูเทรลเลอร์อยู่เนี่ยพี่พุทธของเราก็ได้รับบทบาทมาทุกบทบาทแล้วว่าเขาก็เก่งของเขาอยู่แล้วนึกออกปะแล้วถ้าได้มาจับคู่กับ WJ มาอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่น่าดูเข้าไปอีกเพราะว่า2คนนี้รู้สึกผมว่าไม่เคยเจอกันมาปะแล้วมาเจอกันที่เรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคนดูอ่ะฝากดูด้วยนะครับทานน้ำกับทีนะครับทางช่อง GMM25 นะครับ 20:30 ครับผมดูด้วยแต่ผมก็ดูเหมือนกัน